Hello everyone, this is Gi. Today in this episode, I'm going to talk about 3 meanings of the word about. ถูกต้องแล้วหลายคนอาจจะรู้จักคำว่า about อย่างดีนะคะแต่ไม่รู้ว่ามันมีหลายความหมายนะคะความหมายที่ 1 about as a preposition ทำหน้าที่เป็นบุพบทนะคะก็คือแปลว่าเกี่ยวกับอะไรหรือว่าเรื่องอะไรนั่นเอง For example in this sentence you hear your friends talking about someone and you ask this question who are you talking about Who are you talking about พวกเธอกำลังคุยถึงใครอยู่เหรอนะคะเกี่ยวกับใครเรื่องอะไรนะคะเราก็จะใช้คำว่า about and then your friends might say we're talking about Sophia we're talking about Sophia นะคะคุยเรื่องโซเฟียอยู่หรือว่าคุยเกี่ยวกับโซเฟียค่ะ Another example this book is about a boy searching for his real familyนะคะหนังสือเรื่องนี้เกี่ยวกับหรือว่าเรื่องนะคะเรื่องที่อยู่ในหนังสือนี้ก็คือเกี่ยวกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่หาครอบครัวที่แท้จริงของเขาอันนี้คือความหมายที่ 1 แปลว่าเกี่ยวกับหรือว่าเรื่องอะไรนั่นเองค่ะความหมายที่ 2 the second meaning it's actually being an adverb for us in a sentence for example about a week ago I met his daughter About a week ago I met his daughter ประมาณ1 อาทิตย์ที่แล้วคำนี้ความหมายนี้ทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะ about ที่แปลว่าประมาณนั่นเองค่ะประมาณ1 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยฉันได้เจอลูกสาวของเขา Now the last meaning number 3 for this word about some of you I guess might have not heard of it before so this one about is actually also an adverb okay it means almost about ที่แปลว่า almost หรือแปลว่าเกือบนะคะหมายความว่ายังไง look at the sentence เพื่อนมานะคะเพื่อนมาที่บ้านแล้วเรากำลังจะเอาเปิดประตูรั้วกำลังจะออกไปจากบ้านนะคะแล้วบอกว่า What are you doing here? I'm about to leave. What are you doing here? I'm about to leave. ฉันเนี่ยกำลังจะออกไปข้างนอกเธอมาทำอะไรทำไมไม่บอกนะคะสังเกตประโยคนี้ไหมคะ I'm about to leave นะคะเราจะใช้กับ verb to be นั่นเองค่ะ I am about to นะคะ about to แล้วก็ใช้ verb ตามหลังเลยนะคะตัวนี้ก็แปลว่าฉันเกือบจะออกไปแล้วนะนะคะกำลังจะทำอะไรหรือว่าเกือบจะทำอะไรค่ะ Another example you need to catch a flight to Bangkok and it's about time let's go it's about time เนี่ยเกือบถึงเวลาละ it means It's almost time. Let's go. ใช้ความหมายของคำว่า almost หรือว่าเกือบนั่นเองค่ะ And the last example for this one. Oh, hey John. She was about to call you. She was about to call you. นะคะเขาเกือบจะโทรหาเธอแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ทันได้ทำใช่ไหมทีนี้สังเกตไหมว่าประโยคนี้กี่เปลี่ยน verb to be เป็นอดีตค่ะ She was about to ใช่ค่ะสามารถใช้เป็นปัจจุบันอดีตหรือว่าตาม tense ได้เลยโดยเปลี่ยนที่ verb to be นั่นเองค่ะความหมายนี้อยากจะให้ทุกคนลองแต่งประโยคมาในคอมเมนต์เลยนะคะว่าเราจะแต่งประโยคประมาณว่าเกือบ almost อะไรแบบนี้ได้ยังไงนะคะอย่าลืมว่าใช้กับ verb to be แล้วก็ข้างหลังก็จะตามด้วยกริยานะคะหรือถ้าเป็นคำนามก็อย่างเช่น it's about time มันเกือบถึงเวลาแล้วประมาณนี้แต่ขอเป็นกริยาก่อนแล้วกันจะได้คุ้นเคยนะคะ She's about to call you I'm about to leave ตัวอย่างแบบนี้นะคะกริยาด้านหลังค่ะแต่งมาในคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวกิ๊ตรวจให้นะคะ So thank you so much for watching I will see you again next time bye